อัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีผู้เรียนทุกท่านครับในคลิปนี้เราจะมาเรียนคอร์ส PSU Book เรื่องความรู้เรื่องการอิสลามฉบับวัยรุ่นสร้างตัวกันนะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นบทแรกซึ่งก็จะเป็นบทนำของความรู้เรื่องการอิสลามในบทนี้เราจะมาศึกษาความหมายรวมไปถึงความสำคัญของความรู้ทางการอิสลามต่อการจัดการการเงินของเรากันนะครับหลังจากที่ผู้เรียนเรียนจบบทนี้ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้เรียนจะสามารถอธิบายความหมายของความรู้ทางการอิสลามและมีความตระหนักถึงความสำคัญของความรู้ทางการอิสลามก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าในหลักคำสอนของศาสนาอิสลามโดยเฉพาะในคัมภีร์อัลกุรอานและในวจนะของท่านศาสดามุฮัมมัดได้มีการกล่าวถึงความรู้เรื่องการอิสลามว่าอย่างไรบ้างจากหลักฐานในคัมภีร์อัลกุรอานอัลลอฮ์ได้ตรัสว่าจงอย่าให้แก่บรรดาผู้ที่โง่เขลาซึ่งทรัพย์ของพวกเจ้าที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้เป็นสิ่งค้ำจุนแก่พวกเจ้าจากสุเราะห์อันนิสาองค์การที่5และในองค์การต่อมาพระองค์ได้ตรัสว่าจงทดสอบบรรดาเด็กกำพร้าดูจนกระทั่งพวกเขาบรรลุสู่วัยสมรสถ้าพวกเจ้าเห็นว่าในหมู่พวกเขานั้นมีไหวพริบรู้ผิดรู้ถูกแล้วก็จงมอบทรัพย์ของพวกเขาให้แก่พวกเขาไปจากองค์การดังกล่าวนักการอิสลามได้อธิบายเพิ่มเติมว่าคำว่าจงทดสอบเขาสามารถตีความได้ว่าบุคคลที่บรรลุศาสนภาวะหรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือผู้ที่กำลังเข้าสู่วัยรุ่นควรได้รับทักษะทางการเงินและมีความรู้ที่เพียงพอเพื่อจัดการทรัพย์สินของเขาอย่างมีประสิทธิภาพองค์การดังกล่าวยังชี้ให้เห็นว่าทรัพย์สินควรได้รับการดูแลจากเจ้าของด้วยความรอบคอบและด้วยวิจารณญาณที่ดีสำหรับหลักฐานจากท่านศาสดามุฮัมมัดนะครับครั้งหนึ่งท่านซอบัตท่านอุมมูสลามะได้รายงานว่าเมื่อท่านศาสดามุฮัมมัดละหมาดซุบฮีหรือละหมาดยามเช้าเสร็จท่านจะขอพรว่าโอ้อัลลอฮ์แท้จริงขอต่อพระองค์ซึ่งความรู้ที่เป็นประโยชน์ปัจจัยยังชีพที่ดีและการงานที่ถูกตอบรับบันทึกโดยอิหม่ามอิบนุมายะห์และครั้งหนึ่งท่านศาสดาก็ได้เล่าถึงชายคนหนึ่งที่อยู่ในสภาพเดินทางไกลผมเผ้ารุงรังเสื้อผ้าเลอะฝุ่นเสื่อมโทรมนะครับแล้วก็เขาได้ชายคนนั้นจะยกมือขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ขณะเดียวกันอาหารที่เขากินคือสิ่งที่ฮารอมเครื่องดื่มที่เขาดื่มคือสิ่งที่ฮารอมและเครื่องแต่งกายที่เขาสวมใส่ก็คือสิ่งที่ฮารอมเมื่อทุกอย่างที่เขาบริโภคล้วนมาจากสิ่งที่ฮารอมซึ่งก็คือสิ่งที่ศาสนาไม่อนุมัติฉะนั้นเล่าอัลลอฮ์จะตอบรับดุอาของเขานะครับจากหะดีษซอฮีฮ์ของอิหม่ามมุสลิมจาก2หะดีษที่ได้กล่าวมาจะเห็นได้ว่าความรู้ที่เป็นประโยชน์จะนำมาซึ่งริสกีที่ฮาลาลและริสกีที่ฮาลาลก็จะนำมาซึ่งการงานและดุอาที่ถูกตอบรับหากผู้ใดที่ขาดความรู้ที่ถูกต้องการได้มาซึ่งทรัพย์ของเขาก็จะถือว่ามีความสุ่มเสี่ยงเป็นอย่างมากอย่างไรก็ตามจากการทบทวนวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความรู้ทางการอิสลามหรือว่า Islamic Financial Literacy พบว่าเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องที่เพิ่งเริ่มมีการศึกษาจะมีการตีพิมพ์บทความทางวิชาการครั้งแรกเมื่อปีคศ 2015 ซึ่งก็ยังไม่ถึง10 ปีเลยนะครับแล้วก็จากผลการศึกษาบทความที่เกี่ยวข้องก็พบว่าความรู้เรื่องการอิสลามเนี่ยจะครอบคลุม4มิตินะครับซึ่งได้แก่ 1. การแยกแยะระหว่างรายได้ที่ถูกต้องตามหลักชาริอะห์และรายได้ที่ขัดกับหลักชาริอะห์ซึ่งรายได้ที่ถูกต้องตามหลักชาริอะห์จะต้องเป็นรายได้ที่เกิดจากกำไรนะครับซึ่งมาจากการค้าที่เป็นธรรมเกิดจากการให้บริการและการได้รับค่าแรงที่เป็นธรรมสำหรับรายได้ที่ขัดกับหลักชาริอะห์นะครับก็จะเป็นรายได้ที่พัวพันกับ4สิ่งด้วยกันนะครับซึ่งเป็น4สิ่งที่ศาสนาไม่อนุมัติสิ่งแรกก็คือดอกเบี้ยหรือว่าอัตริบะเช่นการให้กู้ยืมเงินจำนวนหนึ่งและมีข้อกำหนดให้ผู้กู้เนี่ยยืมจ่ายคืนมากกว่าที่กู้2เรื่องของความไม่แน่นอนหรือว่าคอรอสคือการขายสินค้าที่ยังไม่ได้มีการครอบครองกรรมสิทธิ์โดยสมบูรณ์นะครับเช่นการขายลูกวัวที่ยังอยู่ในครรภ์การขายผลไม้ที่ยังไม่ออกลูกนะฮะผลไม้อยู่ในสวนยังไม่ออกลูกเป็นต้น3รายได้ที่เกิดจากการพนันหรือว่าไมซิรนะครับไม่ว่าจะเป็นการพนันแบบออนไลน์หรือออฟไลน์ล้วนศาสนาล้วนไม่อนุมัติทั้งสิ้นและ4ทรัพย์สินที่เกิดขึ้นจากการกระทำหรือธุรกิจที่ขัดกับหลักชาริอะห์การกระทำที่ขัดกับหลักชาริอะห์ก็เช่นการคดโกงการลักขโมยนะฮะในส่วนของธุรกิจที่ขัดกับหลักชาริอะห์ก็เช่นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสุราหรือว่ายาเสพติดเป็นต้นความรู้ทางอิสลามในมิติที่2ก็คือความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการกุศลในอิสลามไม่ว่าจะเป็นความรู้ที่เกี่ยวข้องกับทานบังคับอย่างซะกาตแล้วก็ทานที่ศาสนาส่งเสริมให้กระทำอย่างซอดะกอฮ์และวะกัฟมิติที่3คือการจัดการการเงินในอิสลาม
ซึ่งทักษะนี้ก็จะเริ่มจากทักษะการวางแผนทางการเงิน การทำบัดเจ็ตติ้งครับการทำงบประมาณทำให้เรามีรายรับมากกว่ารายจ่าย การออมเงิน การลงทุน การป้องกันความเสี่ยงทางการเงิน แล้วก็การเป็นหนี้ในศาสนาอิสลามในมิติสุดท้ายก็คือความรู้ที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงินของอิสลามสำหรับในมิตินี้มุสลิมจะต้องมีความรู้และความเข้าใจว่าผลิตภัณฑ์ทางการอิสลามมีความแตกต่างกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินทั่วไปอย่างไรจะต้องมีความรู้เช่นกันว่าผลิตภัณฑ์การอิสลามตัวไหนที่เหมาะสมกับความต้องการของเราซึ่งในบทเรียนถัดจากนี้เราก็จะลงลึกในเนื้อหาที่ครอบคลุมความรู้เรื่องอิสลามทั้ง4มิตินี้